ได้อจ้าพี่น้องกินก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกปรุงแบบแซ่บๆเลยจ้าผักกะมี่ใบโหระพากับถั่วงอกจ้านี่เฮากระเทน้ำลงไปเลยจ้าก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกแซ่บๆจ้ามาเด้อจ้าแซ่บๆน้ำกันเด้อจ้าสวัสดีจ้าพี่น้องปองปายที่รักสุขุสุขคนวันนี้เฮามากินก๋วยเตี๋ยวหมูจ้ะก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมูน้ำตกนะพี่น้องมาได้จ้าแซ่บๆน้ำกันเด้อจ้าก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกแซ่บๆเลยจ้ะไม่มีใส่น้ำบหลายเนาะคนกันจ้ะมีลูกชิ้นเนื้อหมูตับหมูจ้าเนื้อหมูนุ่มๆมาเด้อจ้าเด้อกินก๋วยเตี๋ยวจ้ะมื้อนี้ผักเฮาก็มีใบโหระพากับถั่วงอกจ้ะใส่ลงไปจ้าตามชอบใส่มากะละมังหนึ่งเดี๋ยวเฮาก็มีลูกชิ้นทอดมากินน้ำจ้าแก้เผ็ดมาจ้ะอืมแบบน้ำหน่อยไปเนาะเดี๋ยวน้ำลงไหมจ้ะน้ำเข้มข้นลาดลงไปเลยอืมแซ่บๆเลยจ้ะอืมหอนสดน้ำหอนๆแซ่บๆลูกชิ้นหมูอืมก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่จ้ะอืมอร่อยอืมสดน้ำหอนๆแซ่บๆแซ่บมากแซ่บค่ะอยู่ดีจ้ะได้ไหมมาใหม่จ้ะบ่ฮู้ว่าสิเสียงดังหรือบ่น่าจะนะมาลองเบิ่งจ้ะอืมแล้วอืมอืมตัวงอกกับใบโหระพานี่เข้ากันแซ่บคักเด้อจ้ะกับก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกนะอืมอืมเผ็ดพริกเผาเผ็ดแต่ว่าหอม
ส่พริกเผาหอมๆน้ำเนี่ยพักลงเลยจ้ะยังหยิบง่ายเนาะอืมแบบหยิบง่ายๆตามสไตล์เจ๊คอนเฟิร์มจ้าอืมบ่เผ็ดกับบ่แซ่บก๋วยเตี๋ยวหมูอืมอืมสดน้ำร้อนๆใส่ซอสไหมอืมแบบถึกใจอีมื้อนี้อืมอืมอืมโอ้ยอย่าใส่มือด้วยจ้ะอืมกระดูกมันคักอีหลีจ้ะพี่น้องเผ็ดแซ่บอืมตามบางใหญ่จ้ะก็เริ่มสิอิ่มแล้วจ้ะเรามีลูกชิ้นทอดมากินแก้เผ็ดด้วยจ้าปากแดงมาละอืม
ดน้ำแซ่บๆอืมต้องว่าลูกชิ้นทอดอืมอืมอืมแซ่บอืมอืมสดน้ำเหงือแตกนะจ๊ะพี่น้องเผ็ดแซ่บถึงใจอีกจะค่ำหนึงก่อนจ้ะว่าสิอิ่มแล้วมันก็สดไปเรื่อยๆเนาะจ๊ะเนาะอืมอืมสำหรับมื้อนี้ก็เส้นหมี่หมูน้ำตกปรุงแบบแซ่บๆเผ็ดๆจ้า คงขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาติดตามและรับชมและเป็นกำลังใจให้ค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องไปแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ